ชีวิตผู้ค่าให้นำมาแต่สิ่งดีก้มลงกราบเอาบารมีหลวงปู่มหาศิลาตั้งนะโมขึ้นมาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาย่อคาถาหลวงปู่ขึ้นภาวนาพลิกชะตาให้โลกทีราหูโสริยังจันทังปโมจจะโสเปิดโลกเปิดตาราหูผู้ปิดอยู่ให้เห็นแจ้งให้แสงธรรมพระอุปพุทธนำส่องอย่าได้เศร้ามองมุงเฮืองทุกภัยบ่ยานภาวะชิระโสพลนายานเบิ่งแย่งลูกหลานแน่เด้อ